ใครที่มีบัตรเครดิตแต่ยังไม่เคยใช้โปรรูด0% 3เดือนบ้าง6เดือนบ้าง10เดือนบ้างเราเชื่อว่าหลายๆคนคงบอกว่าถ้ามีโปรแบบนี้ไม่ใช้ก็บ้าแล้วสิใช่ค่ะคนทั่วไปพอเห็นโปรโมชั่นแบบนี้จากร้านค้าที่ตัวเองกำลังจะไปซื้อของแน่นอนว่าต้องกระโจนเข้าไปร่วมใช้โปรโมชั่นที่ทางร้านนำมาเสนอแน่นอนแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าการรูดปรื๊ด0%จริงๆไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวนะคะ เพราะถ้าคุณบริหารการเงินของคุณไม่ดีดอกเบี้ย0%อาจไม่มีอยู่จริงก็ได้ค่ะวันนี้ Be Yourself Be Better อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องการรูดบัตรเครดิตเพื่อผ่อนสินค้า0%ว่าจริงๆแล้วใครได้ใครเสียในเรื่องนี้กันบ้างค่ะแล้วเราต้องจัดการตัวเองอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์จากการผ่อน0%บ้างคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอนำเสนอตัวเลขหนี้สินครัวเรือนของประเทศไทยกันก่อนนะคะหนี้ครัวเรือนคืออะไรก็คือหนี้เงินกู้ส่วนบุคคลที่กู้ยืมจากสถาบันการเงินและบุคคลอื่นนอกครัวเรือนแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือ 1. หนี้ที่ไม่สร้างรายได้หรือหนี้อุปโภคบริโภคที่เรากู้ยืมเพื่อไปใช้จ่ายเช่นซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อมือถือใหม่ซื้อรถคันใหม่เป็นต้นหรืออย่างที่2ก็คือหนี้ที่สร้างรายได้เช่นกู้ไปเพื่อการศึกษาหรือซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพเป็นต้นแล้วตอนนี้หนี้สินครัวเรือนของไทยอยู่ที่เท่าไหร่กันล่ะคะจากตัวเลขของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสชออกมาบอกว่าในไตรมาสที่2ของปี2566ประเทศไทยมีหนี้สินครัวเรือนถึง 16.07 ล้านบาทหรือประมาณ 90.7% ของ GDP ของประเทศหมายความว่าคุณหาเงินได้100บาทคุณต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้แล้วเกือบ91บาทแล้วตัวเลขของหนี้สินครัวเรือนก็จะมีแต่สูงขึ้นในทุกๆปีสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมีหนี้ท่วมหัวเลยก็ว่าได้และหนี้อีกอย่างที่คนไทยมักมีก็คือการรูดซื้อสินค้าด้วยบัตรเครดิตแบบ0%มาดูกันเถอะค่ะว่าการรูดบัตรเครดิตแบบผ่อน0%มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องและใครได้ใครเสียในเรื่องอะไรบ้างค่ะคนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือร้านค้านะคะร้านค้าจะได้อะไรจากการผ่อนแบบ0%แน่นอนว่ายอดขายของทางร้านเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะเพราะสินค้าบางอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กมีราคาสูงถ้าให้จ่ายทีเดียวลูกค้าต้องคิดหนักแน่นอนแต่ถ้าสามารถผ่อน0% 10เดือนและจากยอดจ่าย 30,000 บาทก็จะจ่ายแค่เดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นยอดขายของทางร้านก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะข้อที่2ก็คือร้านค้าไม่ต้องไปนั่งตรวจสอบประวัติของลูกค้าว่ามีความสามารถในการจ่ายหนี้ได้ไหมเพราะคนที่ทำหน้าที่นี้ก็คือธนาคารนั่นเองและถ้าเกิดว่าเป็นหนี้เสียในอนาคตธนาคารจะต้องไปไล่บี้กับลูกค้าเองไม่ใช่ร้านค้าค่ะ 3. ร้านค้าได้เงินเต็มจำนวนเลยหลังจากที่ลูกค้ารูดบัตรไปแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมร้านค้าถึงได้เงินเต็มจำนวนเลยในเมื่อลูกค้าเองก็ยังไม่ได้เริ่มผ่อนชำระด้วยซ้ำจริงๆแล้วทางธนาคารเจ้าของบัตรเป็นคนจ่ายค่าสินค้านั้นให้ก่อนแล้วให้ผู้ซื้อผ่อนจ่ายกับธนาคารทีหลังส่วนสิ่งที่ร้านค้าต้องเสียจากการที่ลูกค้าของคุณรูดบัตรเครดิตก็คือร้านค้าจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับธนาคารผู้ออกบัตร 3% จากยอดค่าใช้จ่ายดังนั้นเราจะเห็นว่าบางร้านอยากจะได้เงินสดจากลูกค้ามากกว่าและจะให้โปรโมชั่นส่วนลดกับลูกค้าที่จ่ายเงินสดหรือทางร้านอาจจะคิดค่าธรรมเนียมการรูดบัตรกับลูกค้าแทนมากันที่ส่วนของธนาคารบ้างค่ะธนาคารได้อะไรจากการรูดผ่อน0%ของลูกค้าอย่างแรกคือธนาคารได้ค่าธรรมเนียม 3% ของยอดค่าใช้จ่ายจากร้านค้าเช่นถ้ายอดที่เรารูด 30,000 บาทธนาคารได้ค่าธรรมเนียมจากการรูดบัตรแล้ว900 บาทส่วนที่เหลืออีก 30,000 บาทก็มาตามเก็บกับลูกค้าที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารแทน 2.
ธนาคารจะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าจากการรูดบัตรของคุณในแต่ละครั้งแล้วธนาคารจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปจัดโปรโมชั่นกับร้านค้าอื่นๆเพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราๆใช้จ่ายมากขึ้นเมื่อรูดบัตรเครดิตมากขึ้นธนาคารก็จะได้ค่าธรรมเนียมจากการรูดบัตร 3% ของยอดค่าใช้จ่ายในทุกๆครั้งอันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยจากการผิดนัดชำระของลูกหนี้บัตรเครดิตนะคะ 3. เมื่อบัตรเครดิตไหนที่ลูกค้าใช้แล้วมีโปรโมชั่นมากมายลูกค้าก็จะเริ่มใช้บัตรนั้นบ่อยๆทำให้ธนาคารสามารถขยายฐานลูกค้าของตัวเองได้มากขึ้นรายได้จากค่าธรรมเนียมในการรูดบัตรก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ 4. ดอกเบี้ยบัตรเครดิตบางคนอาจจะบอกว่าฉันเป็นลูกหนี้ที่ดีไม่เคยค้างชำระซึ่งอันนี้ก็ถือว่าคุณมีวินัยทางการเงินที่ดีมากค่ะแต่เราเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่รูดปรื๊ดผ่อน 0% จะสามารถจ่ายหนี้บัตรเครดิตได้เต็มจำนวนบางคนอาจจะเลือกจ่ายแค่ขั้นต่ำแม้ว่าคุณจะจ่ายขั้นต่ำธนาคารก็คิดดอกเบี้ยกับคุณอยู่ดีนะคะดอกเบี้ยบัตรเครดิตอยู่ที่ประมาณ 18% ต่อปีและทบต้นไปเรื่อยๆแล้วธนาคารเสียอะไรบ้างสิ่งที่ธนาคารเสียก็คือธนาคารจะต้องออกเงินให้กับร้านค้าเต็มจำนวนไปก่อนแล้วค่อยมาเรียกเก็บจากลูกค้าทีละงวดจนครบตามที่กำหนดไว้มากันที่ส่วนของผู้บริโภคหรือลูกค้าอย่างเราบ้างลูกค้าจะได้อะไรจากการผ่อน 0%ข้อแรกก็คือได้ของที่ต้องการโดยไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ทำให้คุณสามารถเอาเงินก้อนนั้นไปบริหารให้เกิดดอกออกผลได้ 2. คุณอาจจะได้ส่วนลดของแถมหรือโปรโมชั่นจากร้านค้าเพิ่มเติมหรือบางทีอาจจะได้แคชแบ็กจากบัตรเครดิตทำให้เหมือนว่าคุณจ่ายเงินน้อยลง 3. ผู้ซื้อจะไม่เสียดอกเบี้ยถ้าคุณสามารถชำระได้ตามจำนวนเงินที่ตกลงกันไว้ในแต่ละเดือนเท่ากับว่าคุณได้ของมาใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง 4. เป็นตัวช่วยในกรณีฉุกเฉินเช่นค่าเทอมเดี๋ยวนี้ก็สามารถผ่อนจ่ายได้หรือค่ารักษาพยาบาลก็สามารถผ่อนจ่ายได้เช่นกันค่ะเมื่อเป็นอย่างนี้จะทำให้คุณมีเวลาหมุนเงินได้ทันและไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไปก่อนแน่นอนค่ะว่าเหรียญย่อมมี2 ด้านเสมอผู้ซื้อเสียประโยชน์อะไรบ้างจากการรูดผ่อน 0% ข้อแรกก็คือวงเงินที่คุณจะขอสินเชื่ออื่นๆจะลดลงเช่นถ้าคุณติดผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่ 50,000 บาทแล้วคุณต้องการกู้ซื้อรถใหม่วงเงินในการกู้ของคุณจะลดลงเพราะจะต้องไปหักกับเงิน 50,000 บาทที่คุณยังคงค้างชำระอยู่ 2. การที่คุณผ่อน 0% คุณไม่สามารถจ่ายขั้นต่ำในยอดที่คุณผ่อนได้นะคะเช่นคุณรูดอยู่ 20,000 บาทผ่อน 10 เดือนเท่ากับว่าคุณต้องจ่ายเดือนละ 2,000 บาทไปอีก 10 เดือนคุณจะไปบอกธนาคารว่ายอดนี้ขอจ่ายน้อยกว่า 2,000 บาทไม่ได้ค่ะเพราะยอดที่ธนาคารให้มาก็คือยอดขั้นต่ำที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้วค่ะ 3. กรณีที่คุณจ่ายไม่ไหวหรือผิดนัดชำระหนี้แน่นอนว่าคุณจะต้องจ่ายดอกเบี้ยประมาณ 18% ต่อปีแต่ถ้าคุณใช้โปรโมชั่นผ่อน 0% คุณจะต้องจ่ายยอดหนี้ที่เหลือให้กับธนาคารทันทีพร้อมทั้งดอกเบี้ยที่ธนาคารจะนับตั้งแต่วันแรกที่คุณรูดซื้อสินค้าไปจนถึงวันที่คุณชำระหนี้และถ้าหนักกว่านั้นก็คือต้องมีการทวงถามหนี้หรือทนายมาฟ้องร้องค่าใช้จ่ายเหล่านี้ทางธนาคารจะเรียกเก็บจากคุณซึ่งเรียกว่าค่าติดตามทวงถามที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนอกเหนือจากดอกเบี้ยอีก 4. ถ้าคุณผิดนัดชำระหนี้ธนาคารก็จะรายงานชื่อของคุณอยู่ในเครดิตบูโรและการที่ชื่อของคุณติดอยู่ในเครดิตบูโรทำให้คุณไม่สามารถยื่นขอบัตรเครดิตใหม่กับธนาคารอื่นได้และไม่สามารถกู้สินเชื่อผ่านสถาบันการเงินเพราะชื่อของคุณยังคงค้างชำระหนี้อยู่ธนาคารอื่นๆก็คงไม่กล้าปล่อยกู้ให้กับคุณแน่นอนนอกจากนี้บางบริษัทที่จะมีการตรวจสอบเครดิตบูโรของพนักงานก่อนที่จะเข้าทำงานแล้วก็จะเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าจะรับพนักงานคนนั้นเข้าทำงานหรือไม่ดังนั้นมันไม่คุ้มเลยนะคะถ้าชื่อของคุณอยู่ในลิสต์ของเครดิตบูโรเห็นอย่างนี้แล้วคุณอาจจะต้องพิจารณาดีๆก่อนจะรูดผ่อน 0% ว่าคุณสามารถที่จะรับภาระหนี้สินก้อนนี้ไหวหรือไม่เพราะถ้าคุณต้องผิดนัดชำระขึ้นมาอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ
ทีนี้เราก็เลยลองรวบรวม3หลักการที่เป็นตัวช่วยให้คุณได้เอาไปคิดก่อนจะรูดผ่อน 0% ข้อแรกก็คือให้ใช้บัตรเครดิตผ่อนซื้อของที่จำเป็นรวมทั้งคุณมีกำลังจ่ายเต็มจำนวนไหวเช่นถ้าจะซื้อมือถือคุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณมีเงินสดที่จะซื้อมือถือเครื่องนี้ได้เต็มจำนวนอยู่แล้วการเลือกผ่อน 0% สามารถที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินได้ดียิ่งขึ้น2. ใช้การผ่อนลมไปก่อนสำหรับของชิ้นใหญ่ที่คุณยังไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อได้ก็ให้คุณเก็บเงินเป็นรายเดือนไปก่อนจนครบตามจำนวนแล้วค่อยนำเงินนั้นไปซื้อหรือรูด 0% ก็ได้เพราะยังไงคุณก็มั่นใจว่าคุณมีกำลังจ่ายของชิ้นนั้นได้ด้วยเงินสดอยู่แล้วนอกจากนี้การผ่อนลมจะทำให้คุณได้ลองถามตัวเองว่าคุณอยากได้ของชิ้นนั้นจริงๆไหมถ้าอยากคุณก็จะสามารถซื้อได้โดยไม่ต้องกังวลแต่ถ้าไม่คุณก็จะมีเงินเก็บที่เพิ่มมากขึ้น 3. หนี้บัตรเครดิตไม่ควรเกิน 20% ของรายได้และเมื่อรวมกับหนี้สินอื่นๆก็ไม่ควรเกิน 40% ของรายได้เช่นถ้าคุณมีเงินเดือน 50,000 บาทคุณจะต้องกำหนดวงเงินสำหรับการใช้จ่ายบัตรเครดิตของคุณไม่เกิน 10,000 บาทและหนี้สินบ้านหนี้รถก็ต้องผ่อนไม่เกินเดือนละ 10,000 บาทเช่นกันเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้หากใครคิดว่ามีสาระและประโยชน์สามารถคอมเมนต์กดไลค์หรือแชร์เรื่องราวดีๆอย่างนี้ต่อไปให้กับเพื่อนๆของคุณได้นะคะและถ้าอยากให้ทางช่องทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถเสนอความคิดเห็นผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะก่อนจากกันขอฝากคำคมเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับทุกคนค่ะคุณไม่สามารถปลดหนี้ได้ถ้าคุณยังใช้จ่ายในแบบที่ทำให้คุณเป็นหนี้อยู่ในตอนนี้หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ